โรงเก็บเครื่องบินหลังหนึ่งที่กองบิน1โคราชกำลังจะว่างแล้วในแผนที่วางกันไว้ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้ว่าจะเอาอะไรมาจอดแทนที่ผมพูดถึงคือฝูงบิน103ฝูง F16 ฝูงสุดท้ายที่ปักหลักหันหน้าเข้าหาแนวรบด้านตะวันออกล่าสุดต้นเรื่องที่แชร์กันจุดประเด็นขึ้นมาว่าถ้าปลดฝูงนี้ไปเฉยๆโดยไม่หาอะไรมาลงแทนเราจะเจอปัญหาที่หนักกว่าที่หลายคนคิดแล้วทางออกที่เขาเสนอเนี่ยเป็นทางที่อาจจะฟังดูขัดใจคนไทยอยู่หน่อยๆเพราะมันคือการไปช็อปเครื่องบินมือ2แทนครับใครที่ตามเรื่องนี้อยู่คงจำกันได้ว่าสมุดปกขาวกองทัพอากาศวางอนาคตไว้เหลือฝูงขับไล่แค่3ฝูง102ที่โคราชรับกริปเพน EF12 ลำ701ที่สุราษฎร์ธานีและ403ที่ตาคลีนครสวรรค์ที่วันข้างหน้าจะขยับไปเป็นเครื่องขับไล่ยุคที่5แต่ที่ยังไม่มีใครพูดถึงเลยก็คือฝูง103ที่หายไปจากสมการเงียบๆผมอยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปยืนดูสนามรบเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมปี2568กันอีกรอบแต่คราวนี้ไม่ได้ดูว่าใครยิงใครผมอยากให้ดูว่าทำไมกองทัพอากาศถึงต้องดึงเครื่องบินมาจากทั่วประเทศบอกเลยวันแรกที่เปิดฉากเราส่ง F16 ขึ้นบิน6ลำจากฐานที่อุบลไปถล่มกองบัญชาการกองพลสนามของฝ่ายเขมร6ลำแล้ว2วันถัดมาที่ภูมะเขือเราต้องเอา F16 2ลำบวกกริปเพนอีก2ลำขึ้นไปพร้อมกันคำถามคือในเมื่อโคราชมี F16 จอดอยู่ทั้งฝูงทำไมไม่เรียกใช้ให้จบในที่เดียวคือต้องเข้าใจก่อนว่า F16 มันไม่ได้เหมือนกันทุกลำตัวที่อยู่ฝูง103เนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเป็นหลักคือขึ้นไปไล่เครื่องบินที่ล้ำเข้ามาแต่พอเป็นงานหย่อนระเบิดนำวิถีลงหลุมปืนใหญ่ให้แม่นเป๊ะมันทำไม่ได้เพราะไม่มีอุปกรณ์ชี้เป้าที่ทันสมัยพอส่วนตัวที่ทำได้จริงคือฝูง403ที่ตาคลีซึ่งผ่านการปรับปรุงใหญ่มาแล้วยิงได้ไกลเกินสายตาด้วยส่วนกริปเพนจากฝูง701เนี่ยเด่นตรงที่มันเชื่อมข้อมูลกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าได้เห็นภาพรวมทั้งสนามรบคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะที่ต้องรุมกัน3ฝูงมันไม่ใช่เพราะเครื่องบินไม่พอจำนวนอย่างเดียวแต่เพราะความสามารถมันกระจายอยู่คนละที่ฝูงที่อยู่ใกล้ที่สุดกลับทำงานที่ต้องการไม่ได้ส่วนฝูงที่ทำได้ดันอยู่ไกลตาคลีถึงชายแดนอีสานใต้ก็หลายร้อยกิโลเมตรส่วนสุราษฎร์ธานีขึ้นมาเนี่ยเกือบ1,000 กิโลเมตรนี่คือวิกฤตทางยุทธการของจริงทีนี้ลองคิดต่อนะฮะถ้าวันหนึ่งฝูง103ปลดไปแล้วโรงเก็บว่างเปล่าแล้วชายแดนประทุขึ้นมาอีกรอบจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดคือเราไม่มีเครื่องบินประจำถิ่นในอีสานให้ขึ้นสกัดทันทีเลยต้องรอโยกจากที่อื่นทั้งหมดและการโยกฝูงบินมันไม่ใช่การขับรถกระบะจากบ้านไปตลาดมันต้องขนช่างขนอะไหล่ขนอาวุธขนรถน้ำมันตามไปตั้งหลักที่ฐานใหม่กว่าจะพร้อมยิงก็กินเวลาในสงครามที่กระสุนตกใส่หมู่บ้านชาวบ้านอยู่ทุกชั่วโมงช้าไปครึ่งวันมันคือชีวิตคนนะครับพูดง่ายๆก็คือฝูง103อาจจะไม่ใช่ฝูงที่เก่งที่สุดแต่มันคือฝูงที่อยู่ตรงนั้นและในสงครามชายแดนการอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีค่ามากเอาล่ะลองไล่ไทม์ไลน์กันแผนที่ประกาศไว้คือ F16 ฝูงเก่าเริ่มทยอยปลดตั้งแต่ราวปี2571ส่วน Gripen EF ล็อตแรก4ลำที่เซ็นสัญญาไปแล้วในวงเงินราว 19,500 ล้านบาทจะเริ่มทยอยส่งมอบราวปี2572ปีละ2ลำกว่าจะครบ12ลำก็ปาไปปลายทศวรรษ70เห็นความเบี้ยวไหมครับของเก่าเริ่มออกก่อนของใหม่ค่อยๆเข้าทีหลังแถมเข้ามาแทนแค่ฝูงเดียวคือฝูง102ที่ประจำอยู่โคราชเหมือนกันส่วนฝูง103ที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยในเอกสารไม่มีชื่อของทดแทนแล้วปลายทางคือฝูง403ต้องขยับไปเป็นเครื่องขับไล่ยุคที่5แต่ยุคที่5ค่ายไหนยังไม่มีคำตอบเพราะอย่าลืมว่าเราเคยยื่นขอซื้อ F35 จากอเมริกาไปแล้วและปรากฏว่าโดนปฏิเสธกลับมาโดยให้เหตุผลว่าไทยยังไม่พร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วยื่น F16 รุ่นใหม่กับ F15 มาให้แทนรวมความแล้วช่วงรอยต่อ20ปีนี้กำลังทางอากาศฝั่งตะวันออกของเราจะบางที่สุดในรอบหลาย10ปีทั้งที่เขมรเพิ่งยิงจรวดใส่เราไปหมาดๆส่วนอีกด้านหนึ่งที่ต้องมองควบกันไปก็คือฝั่งกัมพูชาที่มีการชี้ว่าเขาจะยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางประจำการไปอีก20ปีเต็มๆคือตั้งแต่ปี2570ยาวไปถึงปี2560ฟังแล้วเหมือนเราสบายใจได้แต่ผมอยากให้ดูเหตุผลเบื้องหลังมากกว่าตัวเลขคือเครื่องบินเนี่ยมีตังก็ซื้อได้แต่นักบินขับไล่มันซื้อไม่ได้มันต้องตั้นกัมพูชาปลดมิก21ทิ้งไปแปลว่าเขาว่างเว้นนักบินขับไล่ที่บินรบเป็นมา10กว่าปีแล้วพอไม่มีคนบินก็ต้องเริ่มจากเครื่องบินฝึกไอพ่นก่อนซึ่งของเดิมที่เขามีก็ขาดอะไหล่จนแทบไม่ได้ขึ้นฟ้าส่วนที่เคยมีข่าวว่าอยากได้เครื่องฝึกรุ่นใหม่จากเช็กมา5ลำก็ยังไม่มีสัญญาอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยทีนี้พอเขารู้ตัวว่าตั้งไข่เรื่องนักบินต้องใช้เวลาเป็น10ปีเขาก็ไม่ดื้อเขาเบนงบไปลงกับของที่ใช้ได้เลยแทนนั่นคือระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินกับจรวดนำวิถี
ตัวฮุนเซนเองเนี่ยเคยพูดออกสื่อตรงๆว่ากัมพูชาไม่ได้พึ่งเครื่องบินขับไล่ในสงครามแบบนี้แล้วแต่จะพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศขึ้นมาแทนตรรกะเขาง่ายมากครับในเมื่อฉันไม่มีเครื่องบินขึ้นไปสู้เธอบนฟ้าฉันก็ตั้งจรวดรอสอยเธอตอนที่เธอบินลงมาทิ้งระเบิดก็แล้วกันแล้วเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆทั้งระบบยิงจรวดต่อสู้อากาศยานที่รับจากจีนและจรวดประทับบ่ารุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมปีนี้ก่อนหน้าเหตุการณ์ตึงเครียดรอบล่าสุดไม่นานแต่คุณผู้ชมครับผมมองอย่างนี้นะของพวกนี้มันก็ไม่ได้ขลังอย่างที่โฆษณาเพราะงบกลาโหมทั้งประเทศเขาปีนี้อยู่ที่ราว$750 ล้านตีเป็นเงินไทยราว 25,000 บาทขยับขึ้นจากปีก่อนนิดเดียวเอาไปเทียบกับค่ากริปเพน12 ลำของเราที่เกิน 60,000 ล้านบาทเห็นเลยว่าเขาเล่นคนละเกมเขาไม่ได้จะมาแข่งซื้อเครื่องบินกับเราเขาแค่จะทำให้เครื่องบินเราบินเข้าไปแล้วเสี่ยงขึ้นเท่านั้นเองถามว่าแล้วเราจะเอาอะไรมาลงฝูง103ตรงนี้ข้อเสนอแรกที่มีคนชงคือ Gripen C/D มือ 2 จากสวีเดนแต่ตรงนี้มีจังหวะที่น่าเสียดายอยู่เพราะเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมปีนี้สวีเดนเขาประกาศไปแล้วว่าจะยกเครื่อง Gripen C/D มือ 2 สูงสุด16 ลำให้ยูเครนเขามองว่าไฟกำลังไหม้อยู่หน้าบ้านเขาของล็อตนั้นเลยแทบไม่เหลือให้เราต่อคิวทางที่ 2 ก็คือ F16 มือ 2 แต่ต้องเป็นรุ่น CD นะฮะตัวรุ่น AB เก่าเกินจะเอามาใช้แล้วโดยขอแค่ระดับบล็อก 30 ถึงบล็อก 40 ไม่ต้องถึงขั้นบล็อก 50 52 เพราะจะเอามาใช้ขัดตาทับแค่ 2 ทศวรรษแล้วโลกนี้มีของให้ช็อปจริงไหมเนี่ยบอกเลยมีครับมีเยอะด้วยที่ทะเลทรายรัฐแอริโซนาของอเมริกามีสุสานเครื่องบินที่เก็บ F16 ไว้นับพันลำแล้วช่วงนี้ชาติยุโรปทยอยเปลี่ยนไปใช้เครื่องยุคที่ 5 ก็ปล่อยของเก่าออกมาอาร์เจนตินาเพิ่งซื้อจากเดนมาร์กไป24 ลำราว$300 ล้านหรือประมาณเกือบ 10,000 ล้านบาทส่วนโรมาเนียรับจากเนเธอร์แลนด์มาในราคาที่แทบเรียกว่าให้เปล่าตลาดมันเปิดอยู่ที่เราจะเอ่ยปากขอหรือเปล่าแต่นี่แหละครับคือจุดที่ผมอยากให้คิดให้ลึกทำไมอเมริกาถึงน่าจะยอมปล่อยของให้เราง่ายๆแล้วทำไมถึงเป็นแค่บล็อกกลางๆไม่ใช่ตัวท็อปถ้าให้เดานะครับมันมีเหตุผลซ้อนกันอยู่อย่างแรกในเมื่อไทยเทใจไปซื้อเครื่องบินยุโรปมาแล้วถ้าปล่อยให้เราปลด F16 จนเกลี้ยงมือค่ายอเมริกาจะหลุดเอาจากกองทัพอากาศไทยไปเลยเขาไม่ยอมหรอกการยื่นของมือ 2มาให้เนี่ยคือการรักษาหัวสะพานเอาไว้อย่างที่ 2พอเรารับเครื่องเขามาปุ๊บเราก็ต้องผูกกับระบบอะไหล่ระบบซ่อมบำรุงระบบอาวุธและการฝึกของเขาต่อไปอีก20 ปีเต็มเหมือนซื้อเครื่องพิมพ์ราคาถูกมาเครื่องนึงแล้วต้องเติมหมึกยี่ห้อเดียวไปตลอดชีวิตแล้วอย่างที่ 3ที่ผมว่าแหลมที่สุดคือการให้แค่บล็อกกลางๆมันคือการควบคุมระดับความสามารถของเราไปในตัวให้พอใช้ยันชายแดนได้แต่ไม่ถึงขั้นเก่งจนเปลี่ยนดุลกำลังในภูมิภาคเขาได้ลูกค้าได้อิทธิพลได้สกัดเครื่องบินยุโรปโดยไม่ต้องปล่อยของดีที่สุดออกมาเก่งไหมล่ะเอาละกลับเข้าเรื่องต่อที่เรื่องเงินก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับคุณผู้ชมที่ต้นเรื่องเขาย้ำก็คืออย่าเอา Gripen EF ที่ราคาแพงมหาศาลไปบินภารกิจถล่มเป้าหมายภาคพื้นดินริมชายแดนมันเหมือนขับรถหรูป้ายแดงไปขนของที่ตลาดสดทำได้อยู่แต่เปลืองเกินเหตุแถมยังเอาเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อชิงน่านฟ้ามาใช้ผิดงานตัวเลขค่าชั่วโมงบินที่กองทัพอากาศเคยเปิดเองก็ชี้ไปทางเดียวกันคือของเครื่องรบยุคใหม่เนี่ยตกหลักแสนบาทต่อชั่วโมงขึ้นไปทั้งนั้นแล้วเงินทุกบาทที่เผาไปกับใบพัดหมุนเนี่ยมันคือภาษีของคนที่นั่งฟังผมอยู่นี่แหละในเมื่อช่างภาคพื้นดินของเราคลุกกับระบบ F16 มา30 กว่าปีโรงซ่อมเครื่องมือคู่มือคนที่ถอดประกอบเป็นพร้อมอยู่แล้วการเติมเครื่องรุ่นที่คุ้นมือเข้าไปจึงประหยัดกว่ามากไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นับดูแล้วก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เถียงกันว่าเครื่องบินยี่ห้อไหนเจ๋งกว่ากันแต่เถียงกันว่าเราจะยอมปล่อยให้ประตูบ้านฝั่งตะวันออกไม่มีคนเฝ้าอยู่20 ปีหรือเปล่ากัมพูชาเขาเลือกเกมของเขาไปแล้วคือไม่สู้บนฟ้าแต่ตั้งจรวดรออยู่ข้างล่างส่วนเราถือไพ่เหนือกว่าอยู่ในมือแต่ไพ่ดีถ้าวางผิดตำแหน่งมันก็แพ้ได้เหมือนกันและหมุดที่ต้องวัดกันจริงๆอยู่ที่ F16 ฝูงเก่าเริ่มทยอยปลดถ้าถึงวันนั้นแล้วในเอกสารงบประมาณยังไม่มีชื่อของทดแทนฝูง103โผล่มาแม้แต่บรรทัดเดียวคำตอบว่าแนวรบด้านตะวันออกของเราเหลือคนเฝ้าอยู่กี่คนมันก็ชัดในตัวมันเองแล้วครับ